วัสดีค่ะพบกับลมฟ้าอากาศกับดิฉันสุภาวดีศิริฤกษ์วิพาทค่ะประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งถึงการเคลื่อนที่ของพายุเบบินคาที่อ่อนกำลังลงนะคะตอนนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังปกคลุมประเทศเมียนมาอยู่นะคะทำให้ฝนตกชุกและฝนตกหนาแน่นในหลายภาคเช่นเดียวกันค่ะคือภาคเหนือที่ 70% ภาคกลาง 40% ภาคตะวันออก 40% และภาคใต้ 60% นะคะทั้งนี้คลื่นลมทั้งภาคใต้ทั้งสองฝั่งได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ด้วยทำให้คลื่นสูง 2-4 เมตรคุณผู้ชมบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณสีแดงและเหลืองตามแผนที่นะคะให้ระวังภัยจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งเอาไว้ด้วยนะคะดูโดยรวมไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปดูรายภาคกันบ้างนะคะภาคเหนือฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ 70% ของพื้นที่นะคะตกหนักถึงหนักมากที่เชียงใหม่สุโขทัยแล้วก็ตากค่ะภาคอีสานไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากพายุเบบินคานะคะแต่เจอกับฝนกระจายเป็นหย่อมๆภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง140%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะภาคตะวันออกฝนตกหนักถึงหนักมากประชาชนริมชายฝั่งให้ระวังภัยจากคลื่นซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยค่ะภาคใต้อ่าวไทยคลื่นลมแรงบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า2 เมตรนะคะส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาแล้วก็ภูเก็ตค่ะกลับมาที่กรุงเทพและปริมณฑลฝนตกหนักกระจายในหลายพื้นที่นะคะระยะนี้เดินทางท่องเที่ยวงดพื้นที่เสี่ยงภัยเช่นน้ำตกทะเลเอาไว้ก่อนนะคะแล้วกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สุภาวดีลาไปก่อนสวัสดีค่ะ